น้ำตกติดเบรกเป็นเหตุให้เบนซ์หรูเสียการควบคุมชน4คันเจ็บ8ดับ1โดยอุบัติเหตุนี้ค่ะเกิดบนถนนงามวงวานโดยสาเหตุเกิดจากแก้วน้ำเก็บความเย็นแบนดังล่วงตกไปติดคันเบรกทำให้ชายวัย32ปีคนขับรถเบนซ์เสียการควบคุมพุ่งชนท้ายกระบะอีซูซุจนพลิกคว่ำและกระเด็นไปชนอีก2คันรวมถึงจักรยานยนต์โดยอุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด8รายค่ะรวมไปถึงเด็ก2 ขวบที่กระเด็นออกจากรถโชคดีที่มีรถคันอื่นช่วยกันทางไว้ส่วนหนึ่งในผู้โดยสารรถโตโยต้าเสียชีวิตในเวลาต่อมาคนขับรถเบนซ์รับปากชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดและฝากเป็นอุทาหรณ์ควรจัดวางสิ่งของในรถให้ปลอดภัยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุแบบนี้